รู้ว่าคงไม่ได้เปิดหน้าโหลดดิ้งไม่เป็นไรเขาคิดจะไม่เปิดหรอ ขี้เกียจเปิดแล้วเปิดงี้ล่ะสวัสดีฮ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 ะเจอสวัสดีจนกว่าไลฟ์จะขึ้นละโอเคขึ้นละโอเคฮัลโหลเสียงดังหมดเลยฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคโมะวอเทนเวฟแค่นี้แหละไม่แนะนำตัวแล้ว ไม่แนะนำตัวแล้วจริงๆก็จะนอนอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้โคโมะอยากจะเล่นวอเทนเวฟฉะนั้นก็คือมาเล่นนั่นแหละเปิดเพลงบิวหน่อยนั่งฟาร์มให้ไอเมดแล้วก็อาจจะเล่นเนื้อเรื่องต่อนิดนึงกดยากจังโอเคเขากดอะไรนะเพราะมันเข้าโหมดนี้เลยปุ่มอะไรอะปุ่มทีเหรอปุ่มทีฮะต้องกดปุ่ม R ที่จะลงจากรถแต่บางทีกดปุ่ม T คือตอนที่จะเก็บของแต่มันก็แบบว่านั่นแหละบางทีมันไม่โดนอ่ะไม่เก็บของหรือยังนะเก็บแล้วอันนี้ทำไปแล้วอันนั้นยังไม่ทำขอดูหน่อยเพลงนี้มันจะรู้สึกว่าดาวไปหรือเปล่านะแล้วก็ไม่โอเคเดี๋ยวเข้าที่ได้ฮะนี่ง่ายค่ะเคยเห็นอะไรที่มันยากกว่านี้
จริงๆน่าเป็นอันแรกๆที่ควรทำเลยแต่ว่ามาทำได้ท้ายแล้วนี่หว่า看看是什么好东西。แต่ดูซิว่าการฟาร์ม iMac ของมันไปถึงไหนแล้วไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วนะเนี่ย看光剑想做的事情还有很多看光剑很帅气吧อันนี้ของดีฮะอันนี้ของดีมากๆด้วยอันนี้พ่อไหวโอเคละอันนี้ไม่โอเคเลยจะเปลี่ยนก็ได้ละมั้งแต่ของไม่พอแล้วเดี๋ยวมันต้องเสี่ยงว่ามันจะดีกว่านี้ไหมครับอันนี้โบนัสสกิลลดฉะนั้นอันนี้เราจะไม่รู้สวัสดีครับคุณมาม่ายินดีต้อนรับครับเราใช้นิดนึงได้ครับแล้วก็เสียงดวงเอาอันเดิมเลยนี่หว่าอันเดิมเลยนี่หว่าหรือเปล่านะไม่เมื่อกี้โบนัสสกิลอันนี้โบนัสการปลดปล่อยคนละอันกันฮะแต่ทำไมโบนัสปลดปล่อยมีเยอะจังเลยคุณโมแค่ต้องการคิเลพีดาเมจแล้วก็แอตแทกทำไมต้องโบนัสทำไมต้องโบนัสฮะไม่โบนัสได้ไหม加速ขวางทางเลยเนี่ยต้องการอันนี้ฮะไม่ใช่ต้องการนี่วันนี้ผมจะทำงานที่ค้างครูแต่ก็ไม่อยากทำแล้วไปทำเถอะ ไปทำมันน่ะอย่ามาเสียเวลาดูโฮโมอยู่เลยไปทำเลยที่บอกว่าเห็นคนไร้พอดีไปทำให้หน้า加速想好了呀呼咻团队新配色分选吧听歌吧ในแพทบังอะ飞吧清理后处及时还原一场女模式鸣声响彻残响不现来吧全新脚印明日闲光钢体巨兽射击指令确认小心驾驶蛇焰钻底更热闹了随心而动这就风喷涂来兜个风送你个惊喜分选吧来吧小家伙下吧流火燃痕天地机甲模式浮游星海ผมขี้เกียจทำแค่นั้นแหละก็รู้แหละ一切就是富裕除热飞吧清理及时还原更热闹了随身而来来吧小家伙来吧
全心脚印明日，见光才日，荡平若难。英雄的舞台开幕，热身完毕。世界由我守护，目标确立。投影模式，小心驾驶。呀呼！观彩，艾尼斯出动。召唤，争取技术，射击指令确认。机体构筑完成。风雨再见。อันติเพิ่งได้ตรงเนี้ยเปิดอันติตั้งนานมันเพิ่งกดได้เลยอ่ะกดเปล่าได้ไหมเปล่านาทีแล้วกดเปล่าไม่ได้ฮะ击束射击主力，就是这颗抵制。破空，来吧，小家伙。หน้าเมจยังน้อยอยู่ฮะต้องฟาร์มมากกว่านี้下吧，流火，燃焚天地。พรุ่งนี้ต้องไม่สอบอีกไปหาหนังสือด้วย 高唱ไม่ได้มานั่งดูคนเล่นเกมก่อนนะ 小心驾驶。就这点本事，折页喷涂，这是新配色，送你个惊喜。艾尼斯出动，投影，残响浮现，真理的通途。小心驾驶，随心而动，瞧好了，再一笔，飞旋吧，更热闹了，闪耀吧，自天而降，来吧，全心脚印明日，机体构筑完成。ไม่ผมชิวๆถ้าไม่ได้เจอภาษาอังกฤษวันแรกนะเป็นคนที่แปลกดีนะปกติวิชาภาษาอังกฤษจะเป็นวิชาที่ง่ายแล้วก็เป็นคณิตที่มันยากไม่ค่อยเจอใครที่บอกว่าไม่อยากเจอภาษาอังกฤษแล้วก็เหมือนจะอยากเจอคณิตมากกว่าอะไรเงี้ยมันมีปลาที่ว่ายน้ำแข็งเหรอเกมนี้มันว่ายมันน้ำแข็งจริงเนี่ยเหมือนมันเป็นปลาตีนละมั้ง浮游星海แต่ก็ไม่แปลกปลาในทรายก็มีเดี๋ยวนะอันนี้อ๋อมันเป็นชายหาดมันเป็นชายหาดมันเป็นปลาทรายนั่นแหละหรือเป็นหิมะนะเหมือนกันละอีก3 อันขอให้มันได้อะไรดีๆเดี๋ยวนะ yes คีย์ดาเมจอีกนิดเดียวแล้วอีกนิดเดียวอ่ะเอามาให้เขาหมดเลยนะงกจังเลยฟาร์มอีกก็ได้残响浮现，什么动静？更热闹了！好，瞧好了！咻！哎，飞旋吧！残响浮现，真理的通途。飞旋吧，来吧，全心脚印明日，小心驾驶。
别走神，这是最绚烂的一刻！搞翻！星辉福海，灼尽虚无。收起人吧，完成。光力模式展开，子夜，星海彻明。看，再见。来吧，小家伙，想要什么颜色？就这点本事！哇，这是新配色，更热闹。风雨，启航之时，小心驾驶。晶体构筑完成，钢曲计数，射击指令确认。หูว่าใช่แล้วเกรเกอร์หูว่าไงล่ะปาล์มไอเมดแป๊บนึงครับเดี๋ยวก็ไปเล่นเรื่องผมไม่อยากเจอทั้งคู่ผมได้แค่ศิลปะกับวิทยาศาสตร์เท่านั้นแหละม.3 ผมม.3ไทยถึงก็ขี้เกียจอ่านไม่อ่านแล้วเว้ยอันนี้ใช้อะไรอะโพล่าไลเซอร์ปีกหักโพลาไรเซอร์ปีกหักมันหาได้จากแพ็กเสียงอ๋อสังเคราะห์ได้แล้วก็จะว่าไปเล่นถึงคันโต9หรือยังครับ ยังไม่จบคันโต5เลยหรือ4นะอิสมาเอลเนี่ยคันโตไหนนะคันโตแรกเกเกอร์คันโต2โรเดียคันโต3ฟินแคลร์คันโต4แหละยังเล่นไม่จบอิสมาเอลเลยเกมราชาเยอะต้องเข้าใจเขา小金库进站了。ยังไม่จบของอิสมาเอลเลยเหรอใช่ครับ浮游星海ใช่ขอโทษจะพยายามเล่นให้จบหรือไลฟ์หน้าเล่นริมบ้าเลยนะอย่างเราจะไม่เล่นมานานก็ดีนะไม่ใช่วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้พรุ่งนี้มีนัดอยู่ก็ได้นะจะว่าไปก็เล่นลิมบัสเลยกันหลังจากนี้แหละมาเดือนนี้แหละพรุ่งนี้ตู้เขียวใกล้มาถึงแล้วมั้งงั้นเหรอดีแล้วฮะ富裕残响浮现高天沉锤攻击进展无以侵袭激荡审判由我处理残响浮现坠落吧恶徒他的卷汪洋面向魔身棘手恶คิดว่าเขาควรจะลองปั้นไฟจืดให้อย่างนั้นก็โจมตีได้แบบดีมันนะ
ตอนนี้ใบจือเป็นแค่แบบว่าเป็นตัวยูทไลท์อย่างเดียวเลยอะ 风中浪雷，希望这个有用。我 ไม่ใช้อย่างอื่นนอกจากการฮิว 风暴， ฉะนั้นก็มีเล่นได้แค่2ตัวต่อครั้งอะ 风潮吹尽一切。2ตัวฮิว1ฮิวอะไม่โจมตีด้วยเลยอะถ้าคงว่าทำให้ใบจือโจมตีได้ด้วยมันก็สามารถทำให้อย่างนั้นก็อัพอินโทรสกิลน่าจะช่วยไปอ่ะ 高天沉锤，他的卷幕无以见血。 อย่างนั้นก็น่าจะเอาอินโทรสกิลป่ะใช้ภาษาจีนเหรอครับ ใช่ครับเขาว่าใช้ภาษาจีนเพราะว่าคุณโมมีความขัดใจกับภาษาอังกฤษ ขัดใจที่ว่าตอนที่มันแอนิเมชันมันจะไม่ตรงกับปากอะแอนิเมชันมันไม่ตรงกับคำพูดอะแล้วภาคจีนก็ไม่ได้ภาคแย่อะไรนะอารมณ์เหมือนนั่งดูญี่ปุ่นนั่นแหละเราก็ไม่เข้าใจความหมายมันก็แค่อ่านแซวออกไม่ได้ยากขนาดนั้น 要发起逼出不进，真柔于此斩戮。风中浪雷，无以见血，即当审判。残响浮现，飞散，降临。朝野随我共战，止境，狂澜，分割天地。 เกมจีนเหรอ ใช่เพิ่งรู้เหรอ 攻击进展， เกมกาชาในตลาดส่วนใหญ่เป็นเกมจีนหมดเลยรู้ไหม 探路，ยกเว้นมีบัวไคเป็นเกาหลีกับบิมบัตคามารีเป็นเกาหลี 由我处理。 ส่วนใหญ่ก็จีนหมดเลยนะที่ติดตลาดอะใช่ เกนชินเซเลโซนทิโร่ว่าฮองไกเกมจีนหมดฮะโฮโยคุโรถึงจะชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ก็จีนบัวคล้ายถึงจะเป็นเสียงภาคหลักเป็นเสียงญี่ปุ่นแต่ว่าก็เป็นจีนเป็นเกาหลีการตั้งชื่อการทำอะไรมันไม่ต้องสอดคล้องกันมากก็ได้可能性的指向并不唯一。ควรจะเริ่มอัพจากอะไรก่อนดีนะ และการสลับโหมดมันต่างกันยังไงอะอ่านสิโหมด Resonance เสียงสั่นสะเทือน เมื่ออยู่ในโหมด Resonance เสียงสั่นสะเทือน iMac สามารถมอบเสียงสั่นสะเทือนบิ่งเบนให้กับเป้าหมายและอีกจรัสแสงร่วมบรรเลงสามารถสร้างความเสียหายสั่นสะเทือนเพิ่มเติมโหมด Resonance ระบบฟิวชั่นเมื่ออยู่ในโหมด Resonance ระบบฟิวชั่นจำนวนคือเราต้องเปลี่ยนโหมดตอนนี้เวลาจะเล่นหรือว่าวินเน่ก็มีค่ะโหมด Resonance 2 โหมดตัวละครเก่าไม่มีค่ะจะว่าไปเกาเบน่าคงไม่เคยแกวเบน่าคงไม่เคยอัพเลยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ตัวนั่นน่ะต้องอัพบ้างแล้วบัวไคเกมเกาหลีค่ะขนาดอัศวเรนยังเป็นเกมจีนเลย เกมจีนมีเยอะจริงเรื่องการปั้นตัวละครไว้วันหลังวัดสลับฉากลายลอย
大波魔， อิ 他 โบรา 一直 เนี่ย 在这里养伤。 เคยรักษาตัวอยู่ที่นี่ตลอดเลยเหรอ 大波魔， อิโบรา 之前的伤好些了吗？ อาการดีบ้างยัง 是漂泊者同学啊， เซิ่งเหรอคะ 我已经好多了。 ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ 赫斯医生很关 คุณ 心 หมอ 我 เฮอร์ซันดูแลฉันดีมากเลย 我都遵循他的 ฉัน 医 ยัง 嘱 พักรักษา 在 ตัวอ 这 ยู่ที่ 里 นี่ตาม 休 ที่เขา 养。 แนะน 现在不太 ำ 痛 ตอนนี้ 了。 ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แล้ว 你是来找他的吗？ คุณมาหาเขาเหรอ 找他商量些事。 มาคุยธุระนิดหน่อย 在 นะ 吗？ เขาอยู่ไหม 就在旁边的心理咨询室里。 อยู่ในห้องให้คำปรึกษาจิตวิทยา 我 ข้างๆ 朋 นี่ 友 เอง 西 ค่ะ 格丽卡正在里面， อ่า 你可能要 ซิ 等 กิ 一 ก้า 小 เพื่อนฉันก็ 会 อ 儿。 ยู่นั้นด้วย คุณอาจจะต้องรอสักพักนะ 好， ได้ 你也注意休息。 เธอพักผ่อนให้เยอะๆล่ะ 怎么说呢？ จะพูดยังไงดี 我 ล่ะ 觉得 บอกว่า 西格丽卡同学 นักเรียนซิ 可 กิ 以对 ก้า 自己更有信心 ควร 些 เชื่อ。มั่นในตัวเองให้มากกว่านี้นะ 谢谢。 เชื่อมั่น 有时候，人比你 ค 想 น 的 เรา 更 น่ะ 远 รับรู้ได้ไวกว่าที่เธอคิ 这 ด 其 นะ 中也包括你在乎的那些人 ร。วมถึงคนที่เธอ 不 ใส่ 用 ใจ 太追 ด้วย 根究底，过 อย่า 度 มัว 剖 แต่ 析 ค้น 自 หา 己。 คำตอบหรือวิเคราะห์ตัวเองให้มากเกินไปนะขอภาพใหม่นะ ลิ้นพัน คนเราน่ะรับรู้ได้ไวกว่าที่เธอคิดอีกนะรวมถึงคนที่เธอใส่ใจด้วย อย่ามัวแต่ค้นหาคำตอบหรือวิเคราะห์ตัวเองให้มากเกินไปนะก่อน 好与坏，真与假， จะดี 不 ห 是 รือ 那么 ร้าย 容易伪装的。 จริงหรือเท็จของมันมีเสียแซงกันทำง่ายๆไม่ได้หรอกนะ 适当逃避有助于 เพื่อน 健 ของ 康 เธ。อที่ชื่อเดนเนียถ้าพูดถูกอยู่แล้ว หัดหลบเลี่ยงบ้าง น่าจะช่วยให้สุขภาพจิตดีขึ้นนะ 我会试试的，谢谢你， หนูจะพยายามดูค่ะ 不客气， ด้วยความยินดีครับ 凡事都别努力过头。 แต่อย่าสุดโต่งเกินไปล่ะเดินทางสายกลางเข้าไว้แล้วจะดีเอง 西格丽卡同学感觉是那 ดู 种 เหมือ 光 น 是 นัก 想 เรียน 到 ซิกิ 考 ก้า 试 แค่นึก 就会 ถึงการ 半夜 สอ 焦 บ 虑的从床 ก็ 上 สะ 侧 ดุ้ง 的坐 โย 起 ง 来， ขึ้นมากลางดึก 持 แล้ว 续1周2眼发直的类型呢。 กระสับกระส่ายตลอดสัปดาห์จนขอบตาคลึ้มเลยสินะ ฮะ 这么明显的吗？ มองออกชัดขนาดนั้นเหรอ 只是猜测而已 แค่。เดาเอาน่ะ 要吃颗糖吗？ เอาลูกอมไหม 甜味有助于保持好心情。 ของหวานช่วยให้ลมดีขึ้นนะ 我想要。 กินค่ะ 陆医生， คุณหมอ 之 ลูก 后 หลังจาก 我 นี้ 还能再来吗？ หนูมาหาอีกได้ไหมคะ 在西格丽卡同学需要的 ถ้า 时 นักเรียนซิ 候， กิก้าอยาก 当 มา 然可 ก็ 以。 มาได้อยู่แล้วล่ะ ฮัลโหลคุณอาวุโตะอินต้อนรับครับมองเราทำไมนะ สงสัยอะไรในตัวเรา 有关你说的那个碎者计划， ช่วยเล่าแผน Exorciser ที่คุณพูดถึงให้ฟังหน่อย ขอรีบๆเลย จะช่วยลูกสาว 先不急，先聊点别的。 อย่าเพิ่งรีบร้อนสิ มาคุยเรื่องอื่นกันก่อนดีกว่า 别的 มีเรื่องอื่นอีกเหรอ 什么都行， เรื่องอะไรก็ได้ 但 นะ 得先缓一缓调子。 แต่ต้องผ่อนคลายลงก่อนนะ 你太急切了， ปกติ 情绪 คุณ 正 สุ 在 ขุ 影 ม 响 เย 你 อะ 别 เย็น 人冷静的判断， แต่ครั้งนี้ร้อนเป็นไฟเชียว 你自 นะ 己应该也发现了。 อารมณ์ของคุณตอนนี้กำลังส่งผลต่อการตัดสินใจของคุณนะ คุณก็น่าจะรู้ตัวดีนี่ 来，吃颗糖， กินลูกอมหน่อยไหม 有助于舒缓心情， จะ 变 ได้ 得 ผ่อ 开 น 心 ค 了。 ลายและอารมณ์ก็แจ่มใสขึ้นนะ 不了， ไม่ อะ ไม่มีอารมณ์กิน
我能理解你因为艾米斯的事情焦 เข้า 虑。 ใจนะว่าคุณกำลังกังวลเรื่องไอ 你 เม 以 ด 前就很看重的孩子， คุณให้ความสำคัญกับเด็กคนนั้นมา 但 ก 你现在的精神状态比你自己 แต่ 理 ส 想 ภาพจิตใจ 的 ของ 更 คุณ 差。 ตอนนี้เนี่ยแย่กว่าที่คุณคิดไว้สิอีกนะก็แน่สิลูก 事情要一步步做。 ทุกอย่าง 逝 ต้อ 者 งค่อย 现 เป็ 在 นค่อย 尚 ไป 未苏醒，我 ตอน 们 นี้ 得 เอ็ 保 ก 持 โซส 健 ไตร 康 เดอร์ยัง 度。 ไม่ฟื้น 你说呢？ เราเองก็ต้องค่อยๆเดินหน้าต่อไป คุณว่าไงล่ะ 你说的对， เฮ้ยคุณพูดถูก 那就先不聊碎者， งั้นอย่าเพิ่งพูดเรื่องเอ็กโซสไตรเดอร์เลย 路， มาคุยเรื่องคุณกันก่อนเถอะลูก 我信任艾米斯， ฉันเชื่อใจไอเมด 是 นะ 因为和他一路的经历 เพราะ 所 เรื่อง 证 ราว 的 ที่เรา 谈 เจอ 话， กันมาด้วยตัวเอง 也因 ทำ 为 ให้ 我 รู้สึก 能 คำ 感 พูด 觉 ของเธอ 到 แล้ว 自己对他天然的亲近 อี 感 ก。อย่าง ฉันก็รู้สึกผูกพันกับเธอยังบอกไม่ถูก 但如你所说， แต่ก็อ 或 ย่าง 许 ที่คุณ 你 พูด 我 แล้ 只 วนะ 是君子之交， มิตรภาพของคุณกับฉันอาจจะเป็นแค่ 也总是点到即 ผู้ 止。 มีน้ำใจต่อกัน ก่อนหน้านั้นเรารู้จักกันแค่ผิวเผินเท่านั้น 如果要做打开穗门， การเปิดไซเด 这 อ 样 ร์เก 一 ต 定会影响整个拉海 คือ 洛 เรื่อง 的 ที่ส่ง 事。 ผลกระทบต่อทั้งลาไฮลอย 我希望自己能更 จะลง 了 มื 解 อ 合 ทำ 作 เรื่อง 伙 นี้ 伴。 ฉันก็อยากจะรู้จักสหายที่ร่วมมือให้มากกว่านี้ 明白。 เข้าใจแล้ว 缺了的自我介绍 ต้อง 总 แนะ 得 นำตัว 补 ให้ 上 ครบสมบูรณ์ก่อนสินะ 只要是你想问的， ถามมาได้เลย 我知无不言。 ฉันจะตอบทุกอย่างที่รู้ 你是黑海岸的客卿， คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษแห่งแบ็กชอร์เหรอ 不是， ไม่ใช่หรอก 我不太适合在这 ฉัน 种 ไม่ 有 ค่อย 档 เหมาะ 案 กับ 的 งาน 背 ที่ 景 ต้อง 做 ทิ้ง 事 ร่องรอยเป็นแฟ้มประวัติแบบนั้นนะแต่ก็รู้จักผู้ครองพากาอยู่ไม่น้อยเลยล่ะ 艾米斯曾说过一 ว่า 个事，却又说你可以信任。你也知道我和他的关系， ขอบคุณครับเหมือนกันตัดตะไคร้ไอเมดเคยบอกว่าไม่สนิทกับคุณ แต่ก็บอกว่าเชื่อใจคุณได้ทำไมภาพมันนิ่งอะปกติไหมเนี่ยไอเมดเคยบอกว่าไม่ค่อยสนิทกับคุณ แต่กลับบอกว่าเชื่อใจคุณได้แถมคุณยังรู้อีกว่าฉันกับเธอรู้จักกันยังไง เพราะอะไรกันค้างจริงค้างจังแต่ทำไมเมาส์ยังขยับได้อะเฮ้มาแล้ว 因为他是个心思敏锐的孩子， เพราะเธออ่านใจคนเก่งกันล่ะ 哪怕你避开了介绍我们认识的可能性 ต่อ，ให้คุณไม่เปิดโอกาสแนะนำ 他 ให้ 也 ฉั 会 น 从 รู้ 你 จั 的 กกับ 行 เธ 动 อ 中猜出一些东 เธ 西 อ。ก็เดาจากการกระทำของคุณออกอยู่ดี 艾米斯和你很像， ไอเมดคล้ายคุณมากนะ 聪明， ฉ 富 ลา 有 ด 行动力 พ，ร้อมลุย 善于忍耐痛苦， ต่อให้เจ็บปวดก็ยอมกัดฟันทน 但他的性情比你还固执。 แต่เธอดื้อรั้นสักมากกว่าคุณซะอีกนะ 你从拉海洛离开后， หลัง 他也 จาก 来 ที่ 过 คุณ 我 ออก 这 จาก 里 ลา 几 ไฮ 次， ลอยไป เธอก็แวะมาที่ 说是 นี่ 心理 บ่อย 咨询，其实也是和我 ๆ 打 ปาก 听你 บอก 的 ว่า 事。 มาขอคำปรึกษาด้านจิตใจ แต่ที่จริงก็แอบมาถามข่าวเกี่ยวเรื่องคุณนั่นแหละ 你没和他说， คุณไม่ได้บอกเธอใช่ไหม 对， ใช่ 我在拉海洛有你安排给 ฉั 我 น 的 มี 其 งาน 他 อื่น 事要做， ที่คุณมอบหมายให้ 你不介 ทำใน 绍我 ลา 们 ไฮล 认 อย 识 นะ ，是不想我这边的事牵连到他。 การที่คุณไม่แนะนำให้เรารู้จักกัน ก็เพราะไม่อยากให้งานนี้ไปพัวพันถึงเธอ 艾米斯自己意识到这点之 ส่วน 后， ไอเมดเอง 就再也没来过了。 พอเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ไม่เคยเข้ามาที่นี่อีกเลย 不过， แต่ว่า 我倒希望他能多说说自己的烦 ฉันอยาก 恼。 ให้เธอเล่าเรื่องที่กังวลใจออก 喜 มามาก 欢 ก 把 ว่า 事 นี้ 装在 นะ 心里，这点也和你一样， เธอชอบเก็บทุกอย่างเอาไว้ในใจเหมือนคน 但 ไม่ 这 มี 不 ผิด 算 เล 好 ย 习惯。 มันไม่ใช่พฤติกรรมที่ดีนักหรอกนะ 那么还有一个问题， ฉันมีอีกหนึ่งคำถามนะ 你说的被我安排的 ที่ 事 คุณบอกว่า 是什么？ งานที่ฉันมอบหมายให้ทำมันคืออะไรเหรอ 这个是重点， นั่นแหละประเด็น 但不 สำคั 适 ญ 合 เลย 在这里说。 แต่มันไม่เหมาะจะพูดที่นี่นะ
深空联合的背后有不同国家的势力在支 ซึ่ง 持， หลังสหพันธ์ Space Trek 他们内斗与否我 ได้ 们 รับ 不 อำ 知 นาจ 道， สนับสนุนจากหลายรัฐ 但校工们中 พวกนั้นทำหันกันเอง พวกนั้นทำหันกันเองหรือเปล่า เราคงควบคุมไม่ได้หรอก แต่กลุ่มคนในโรงเรียนของเราก็คอยช่วยเป็นหูเป็นตาให้ไม่น้อยเลย 医务室毕竟是公共区域， ยังไงห้องพยาบาลนี้ก็เป็นพื้นที่สาธารณะ เราไปคุยกันที่อื่นดีกว่าไหม 去哪里？ แล้วที่ไหนล่ะ 跟我来就好。 ตามฉันมา 走吧， ไป 大忙人。 ได้เราคิวทอง ผมก็เคยดูเรื่อง 赫斯 แดก 医 เทเวอร์ 生， นิรันดร์ไหม 又有事要独自 ดู 外 ฮะ 出吗？ ไม่ต้องแนะนำเลยผมดูอยู่ คุณหมอเฮอร์สันจะออกไปทำธุระสุด ลิ้นเปียกคุณหมอเฮอร์สันจะออกไปทำธุระส่วนตัวอีกแล้วเหรอคะ 嘘，娜娜，我等会儿来， ไหนนะ 这里就 ข 拜 อ 托 ฉั 你 นพักห 了。 นึ่งนะ 接替我值班的同事一会儿就到。 ที่นี่ฝากเธอก็แล้วกัน เดี๋ยวหมอก็สลับเวรมาถึงแล้วน่ะ 请注意安全，赫斯医生。 ระวังด้วยนะคะ คุณหมอเฮอร์สันอย่าบาดเจ็บกลับมาอีกล่ะ 放心， ไม่ต้องห่วงนะ 这次有他在呢 คราวนี้ฉันมีอาเซอร์ 不 อยู่ 会的。 ไม่เป็นไรหรอก เวลาของมาพูดต้องขยับปากให้มันกว้างกว่านี้ เพื่อไม่ให้ลิ้นมันพันกันแบบเนี้ย 坠剑湖， ทะเลสาบซันเดอร์เมียเหรอ 对， ใช่ 我在这里有一处自己的小 ฉันมีห้อง 房间。 ทำงานเล็กๆของตัวเองอยู่ที่นี่นะใช้เพลงนี้ดิ กำลังบรรยากาศเลยอยู่นี่มันเฉย 我来解决， ฉันจัดการเอง 别让他们浪费我们 อย่า 的时 เสียเวลา 间。 พวกมันนักเลย 喝酒子重构， หมอออร่าฟาร์มเมอร์ ไม่เหลือออร่าโรเวอร์เลยอะ 以我为戒，顷刻终结苦痛。速战速决， ปิดจ็อบให้ 碎者的剑蕴藏着独特的 ดาบ 潜 ของ 力， เอ็กโซสไตรเดอร์มี 我 ค 的 วาม 小房 ถี่ 间 แฝงอ 也 ยู่ 由此免于一些远程手段的 ห้อง 探查 ทำ。งานเล็กๆของฉันก็ 选址不错。 ก็เป็นอะไรอ่านไม่ทันอะ你藏了东西在深处， คุณซ่อนอะไรไว้เนี่ย 密室不就 ห้อง 是 ลั 发 บ 挥 ก็ 这 ไว้ 种 ทำ 作 แบบนั้น 用？ อยู่แล้วเนี่ย ไม่ใช่เหรอ 现在 ตอน 我 นี้ 们可以循序渐进的聊 เรามา 了。 คุยกันทีละเรื่องดีกว่า 先说结论， ขอสรุปคร่าวๆให้ฟังก่อนนะ แล้วค่อยๆเล่าไปทีละขั้นนะ 是为了关注残星会的 ฉัน 动 ให้คุ 静。 ณมาที่ลาไฮลอยเพื่อจับตาดูความเคลื่อนไหวของฟราซิดัส 威尔伦只是你在拉海洛遇到的第一 วอร์เร 个 น 残星会 ก็ 明 แค่ 星， สายลับฟราซิดัส 但绝 ที่ 不是最后一个。 วอร์เรนก็แค่สายลับฟราซิดัสคนแรกสุดที่คุณเจอในลาไฮลอย แต่ไม่ใช่คนสุดท้ายอย่างแน่นอน 某种意义上，也是因为深空联合本身就由多股势力交织制衡， ก็ 才 เพราะ 让 สา 这 พั 里 น 既 ธ์สเป 锋 ซ 利 เทค 独立， มีความห 又 ลากหลาย 鱼龙混杂。 เฮ้ยหรือว่าคงไม่ควรอ่านอะหรือว่าคงไม่ควรอ่านนะ ผมปรับกันเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็นั่งฟังสบายๆดีมันนะ ความไดเรกซิกของเขามันแบบว่า หาโมนิงมอง ลิ้นหากมองในบางแง่มุมแล้วก็เพราะสหพันธ์ Space Trek มีความหลากหลายละก็เพราะสหพันธ์ Space Trek
มีหลักมีหลักอะไรมีหลาย freaking hell หากมองในบางแง่มุมก็เพราะสหพันธ์ Space Trade มีหลายฝ่ายเข้ามาพัวพันและขาดอำนาจกันถึงที่จะแยกออกเป็นเอกเทศแต่ก็มีผู้คนหลากหลายแปะปนกันนะ地处极点，周边没有其他势力支援 ทำอะไรที่ตั้งอยู่ขั้วโลก 还有碎群生物和 รอบ 各 ด้าน 种 ไม่มี 科 อำ 技 นาจอื่ 突 น 破 มากับกรรม拉海洛是闪闪发亮的宝藏地， แถมยังมีเอ็กโซสวอร์มและมีโอกาสค้นพบวิทยาการใหม่ๆลายลอยนะว่าเป็นขุนสมบัติที่ล่อตาล่อใจ哪怕对残星会而言也一样 แม้。แต่พวกฟาซิดัสเองก็ตาลูกวาวเช่นกัน之前赫里俄斯的事故， เรื่องเฮลิออสก่อนหน้านี้ไม่ใช่เป้าหมายจริงๆของพวกนั้นหรอ只是其中一个。 เป็นแค่เป้าหมายหนึ่งน่ะ你既然已经途经黄龙和 คุณเอ 里 ง 纳 ก็เคย 西塔， ค้นพบ 想来也能意识到他们的 คุณเองก็เคยพบกับแผนการของพวกนั้นที่มันพูดใหม่คุณเองก็เคยพบกับแผนการของพวกนั้นที่หวงหลงแล้วก็ลินัสคุณเองก็เคยขอแป๊บนึงนะฮะหน่อยโอเคเป็นแค่เป้าหมายหนึ่งน่ะคุณเองก็เคยพบกับแผนการพวกนั้นที่หงหลงและลินาซิต้าแล้วใช่ไหมล่ะก็น่าจะพอเดาได้นะว่าแผนการพวกมันคืออะไร明示阿เทรโน列夫 เดียนอเลฟวัน是的， ใช่แล้ว 他这么特殊， ก็มันพิเศษ 不 ซะ 可 ขนาด 能 นั้น 不引起他们的注 ไม่ 意 แป。ลกเลยที่พวกนั้นจะสนใจ 更何况， มีหนำซ้ำอเลฟวั 阿 น 列夫一还关系着 ยัง 可 โย 能 งไปถึงส 通 ไตร 往 เดอ 另 ร์ 外 เก 空间 ต 的隧门。 ที่พาไปสู่ห้องอวกาศนอกโลกด้วย 探查残星会是一项风险 การ 很 สอด 高 แน 的 งข 任 อง 务。 ไฟซิดัสมันเสี่ยงมากเลย 我为什么会在过去 ทำ 选 ไม 择 ตอน 你？ นั้นฉันถึงเลือกคุณล่ะ 这个嘛， เรื่องนี้เนี่ย 就得 ต้อง 从 เล่า 更早之 ย้อน 前 กลั 说 บไป 起 อีก 了。你是个喜欢亲自验证真伪的人，请吧。 คุณเป็นคนชอบพิสูจน์ด้วยตัวเองนี่นะงั้นเชิญมาดูที่โต๊ะได้เลย มันใช้ยังไงนะฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันกดดู มีสีทองเข้มสงบอยู่นิ่งภายในเหมือนพลังที่เฮอร์ซันใช้หรือเปล่านะ คุณสังเกตเห็นมันเหมือนกับเป็นเลือดที่ไหลออกมาจากฝ่ามือของลูกตอนที่เคยต่อสู้กันในสถานีอวกาศ 诺维尔再生医药研发的黄金血， ที่พัฒนาโดย 但我更希望喊它的另一 อง 个 ค์กรเวชศาสตร์日髓。 องค์กรเวชศาสตร์โนเวลโนเวลเลือดทองคำที่พัฒนาโดยองค์กรเวชศาสตร์ฟื้นฟูโนเวลแต่ฉันทีนี้เรียกว่าไขสุยะมากกว่า 我父亲最初将它作为罕 ได้ 见 เริ่ม 病 เดิ 药 ม 物 ที 开 พ่อ 发 ของฉันพัฒนาเจ้านี่ขึ้นมาเพื่อเป็นยา 还 รักษา 存 โร 在 ค 了更 หา 高的 ยาก 期望。 แต่ต่อมาก็มีความคาดหวังสูงกว่านั้น คือจะให้มันเป็นยาวิวัฒนาการวิวัฒนาการ ใช่ลิ้นต้องไม่ใช่ลิ้นเลยที่ทั้งปากมันไม่ขยับพร้อมกันเนี่ย 进化， วิวัฒนาการ 听起来的确是残星会会感兴趣的方向。从结果而言， ดูจากผลลัพธ์แล้ว 我成为了他的共鸣 ฉัน 者， กลายเป็นเรโซเนเตอร์ของมัน 不能说它没有用， จะบอกว่าได้ประโยชน์ก็คงไม่ได้นะ 但我是幸存的个例， แต่ฉันเป็นคนเดียว 只 ที่ 因 รอด 此 ชีวิ 历 ต 经剧痛，患 โด 上 ยแล 色 กมาด้วย 盲。 ความเจ็บปวดแสนสาหัส 大部分和我一样的受试者， ส่วนคนอื่นๆที่เขาทดลองเหมือนกันส่วนใหญ่ก็ตายไปหมดแล้วล่ะ 不过直到和你碰面，我才知道 ถึง 其 ได้ 中 รู้ 还 ว่า 有 เรื่อง 些 นี้ยัง 隐 มี 情 เบื้องหลังซ่อนอยู่อีกเยอะ 剩下的东西在我的书房， ของที่เหลืออยู่ในห้องอ่านหนังสือนะไปเถอะ
ครอบครัวบนกระดาษเป็นภาพวาดสเก็ตของครอบครัวที่เรียบง่ายถูกวาดด้วยลายมือของเด็กคุณพ่อพี่ชายน้องชายในรอยยิ้มคุณจะจำใบหน้าที่ถูกวาดในนั้นได้ทุกคนด้านหลังมีข้อความเล็กๆเขียนว่าขอให้มีความสุขตลอดไปไรเฮอร์เซนวันที่บนกระดาษอาจจะผ่านมาเนิ่นนานแต่กรอบรูปนี้ยังได้รับการรักษาอย่างพิถีพิถันไม่ปรากฏร่องรอยของการสึกกร่อนมากนัก是我弟弟来一画的。 น้องชายรายเป็นคนวาดนะ 我们之间没有血缘关系， เราไม่ได้สายเลือดเดียวกั 只 นหร 不 อก 过 นะ 都是我父亲收养的孩子。 แค่เป็นเด็กที่พ่อรับเลี้ยง 父 มา 亲 ทั้ง 真 คู่ 正的血亲早就 ลูก 因为 แท้ 罕 ๆของ 见 พ่อ 病死 เสียชี 去。 วิตไปนานแล้วล่ะเพราะโรคหายาก 来一怕疼， รายกลัว 但 ควา 又 มเจ็บ 很 ป 容 ว 易 ด 被 มาก 哄开心， แต่ก็ปลอบง่ายมากด้วย 所以每次在治疗室拿到 ทุก 大 ครั้ง 人的 ที่เวลาไป 礼 หา 物， หมอแล้วได้ลูกอมจากผู้ใหญ่ ฉันจะยกให้เขาหมดเลยล่ะ 所以他才习惯随身携带那些糖果。 เขาถึงติดนิสัยยกพกลูกอมไปมาสินะ 我也曾尝试讨好父亲，做个他期望的儿 ฉัน 子 ก็，เคยพยายามเอาใจพ่อนะ 结果都 พ 以失 ยายาม 败 เป็นลู 告 ก 终， ชายในแบบที่พ่อคาดหวัง 最后也选择了放弃。 แต่ก็ล้มเหลวไปแล้วล่ะจนในที่สุดฉันก็ถอดใจ 但 แต่ 父亲想对兰姨做的事太过了。 สิ่งที่พ่อคิดจะทำกับรายมันเกินไปจริง 在后来的一次事故中， ๆในตอนที่เกิดอุบัติเหตุครั้งต่อมา 这种故事本来也乏善 เรื่อง 可 ทำ 陈 นอง，นี้มันไม่มีอะไรน่าเล่า 都 ทั้ง 是 ห 一 ม 些 ดเลย 渴望补偿自己对死者的愧 ก็ 疚， แค่คนที่อยากจะชดเชยความ 因 รู้ 而 สึก 引 ผิ 发 ด 事端的陈词 ให้ 滥 กับ 调 คน。ที่ตายไปแล้ว แล้วก่อปัญหาซ้ำซาก 直到我在你的提示下 จนกระทั่งคนมาเตือนส 意 ติ 识到， ฉันนึกฉุกคิ 这 ด 可 ว่า 能是一场恶劣 นี่ 的 อาจเป็น 戏 บ 目 ท，ผิดม่านอัน 所以我掘开了父 ผิ 亲 ด 的 ม่าน 坟 การแส 墓， ดงอันแสนชั่วร้ายของใครบางคน 里面空无一物。 ก็เลยไปขุดหลุมศพของพ่อขึ้นมาปรากฏว่าข้างในมันว่างเปล่า กระดาษที่เคยถูกเผามาก่อน จากเนื้อหานี่คือรายงานฉบับหนึ่ง เนื้อหาพูดถึงลายรอยสสารสุญตาสุญญตาด้วย จริงๆ เคยได้ยินคนพูดว่ามันอ่านว่าสุญญตา สัญลักษณ์บางอย่าง นั่นเป็นเครื่องหมายฟาซิดัสนี่ 我拿到这东西的时候， ตอน 整 ที่ได้ 辆 มา 物 น่ะ 物流的车 รถขน 都已 ส่ง 被 ขอ 炸 งโลจิสติกถูกระเบิดทิ้งไปทั้งคันเลยล่ะ 在火蛇舔完整张纸之 ก่อน 前 ที่เปลวไฟจะเผาก 我 ระดา 大 ษ 致 ทั้ง 看 แผ่ 了 น 几眼， ฉันได้กวาดตาดูคร่าว 这可是一份 ๆ 出 นี่ 自 เป็นราย 会 งาน 监 ที่ 的 มา 报 จาก 告。 ระดับผู้คุมเลยนะ 残心会会监 รายงานที่ระดับผู้คุมฟาซิดัสส่งไปถึงสหพันธรัฐใหม่ 是的， ใช่แล้ว 夹带在了物流的货里。 ซุกซ่อนไปกับสินค้าของโลจิสติกโลจิสติกโลจิสติก 这份报告要送予的对象 และผู้รับรายงานฉบับนี้ก็คือเอริสแห่งสหพันธรัฐใหม่ 刚才那3样东西， ของทั้งสามอย่างเมื่อกี้ 残心会因 ฟา 为 ซิ 日 ดั 子 ส 的 เข้าไป 进化可 แทร 能 กแซ 性， งองค์กรเวชศาสตร์ฟื้นฟูโนวีเอลเพื่อความเป็นไปได้เรื่องการวิวัฒนาการของไคสุริยะงั้นเหรอ 不只是介入， ไม่ใช่แค่แทรกแซงนะ 而是更进一步 ยิ่งกว่านั้นอีก 替 พวก 换。 มันเข้ามาแทนที่เลยเหรอ 你见过残心会的会长了吗？ คุณเคยเจอผู้นำของฟาซิดัสคุณเคยเจอผู้นำของฟาซิดัสหรือยัง 千面百貌的历劫者。 ผู้รอดชีวิตพันหน้า 我的确在黑 ฉั 潮 นเคย 深处 เจอ 的银河附近 หนึ่ 见 งครั้ง 过。 แถวๆแม่น้ำปอนโลกน่ะในส่วนลึกของคลื่นทมิฬ 你父 เดี๋ 亲 ยวนะ พ่อของคุณก็คือ 对， ถูกต้องแล้ว 我父亲也是被劫取的 พ่อ 首 ของ 分 ฉัน 之 ก็ 一。 เป็นหนึ่งในเหยื่อที่ถูกแอบอ้างตัวตน 虽然我现在再回忆， ถึงตอนนี้ 已经 ตอน 想 นี้ 不 ย้ 起 อนก 他 ลับ 是 ไป 什么时候 ก็ 被替 จำไม่ได้ 换 แล้ว 掉 ล่ะว่าเขาถูกแทนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ 对这位会长而言， ค
คนพันนี้มองชีวิตหรือความตายของคนอื่นเป็นแค่เกมสินะต่อให้ถูกฝังลงดินกลางหาฝันก็ยังหา还带着笑呢。ก็อาจจะยังยิ้มร่าอยู่ก็ได้这就是我对你提出疑问的答案。นี่แหละคำตอบที่ฉันเคยถามว่า为什么选择我？ไม่因为我本就有追击残星会的动机，仇恨。นี่แหละคำตอบที่ฉันเคยถามว่าทำไมถึงเลือกฉันก็เพราะว่าฉันมีแรงจูงใจที่ล่าพวกมันพวกฟาซิดัสอยู่แล้วมันคือความแค้นนี่แหละ仇恨ความแค้นเหรอ直到现在จนถึงตอนนี้แล้วเหรอ现在吧ตอนนี้น่ะเหรอ已经变成一种习惯了ตอนนี้ก็รู้สึกชินชาไปแล้วล่ะ你继续走下去迟早会深入的接触他们ถ้าคุณเดินหน้าต่อไปสักวันก็ต้องเข้าไปพัวพันกับเรื่องพวกนี้我需要分享给你一些东西ก่อนจะถึงตอนนั้นฉันมีบางอย่างอยากจะบอกให้คุณรู้นะ我听黑海岸的朋友说你已经接触过一些会监了ฉันเคยได้ยินมาจากเพื่อนที่แบล็กชอร์คุณเคยพบกับผู้คุมบางคนแล้วใช่ไหม三名克里斯托3 คน 弗洛罗คริสโตโฟโรโฟโลวาสกา还有你说的会长แล้วก็ผู้นำที่คุณพูดถึงด้วย哦我对这几个名字有印象ชื่อคุณหูทั้งนั้นเลย弗洛洛的真实代号是赫克特คือ克里斯托弗则是阿拉克农ส่วนคริสโตโฟโรคือ你瞧อารักโน很好玩吧他们的代称还挺花哨的โค้ดเนมแต่ละคนนี่เวอร์อลังการจริง这点其实很重要ที่จริงเรื่องนี้สำคัญมากนะ有时也指明了他们的行事风格美学บอกถึงสไตล์การทำงานสุนทรียะและสิ่งที่ทำให้แต่ละคนแสวงหามันได้ด้วยและสิ่งที่แต่ละคนแสวงหาได้ด้วย一个实力强大的共鸣者毫无逻辑的进行破坏行动会很难捉住人机但只要有偏好总能从各种零星的片段中勾勒出轮廓ยังไงก็จะมีเบาะแสเล็กๆปฏิปต่อกันเป็นเรื่องราวได้这些年我还收集了一些关于其他会监的情报ตลอดหลายปีมานี้ฉันเองก็รวบรวมข้อมูลของผู้คุมคนอื่นๆไว้บ้างจะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลย我已经重新激活了你的权限开门的密锁在พอแล้วไม่อ่านแล้วนั่งฟังสบายๆดีกว่า I've reactivated your access. You'll find The Exodus is loosely organized. Most of its members have only undergone basic, artificially induced body modification. They're not terribly difficult to neutralize. But if you encounter artificers with more creative modifications, you're likely looking at the handiwork of Hydra. Hydra? อยู่ในมาเวลฟอร์มินี้ด้วยเหรอ mind on human evolution and body modifications. Whoever they are, องค์กรไฮดรา often work in tandem with Siren. กับไซเรน In other words, if you spot one, be on guard in มอน case สเตอ the ร์จาก others ตำนานกรีกทั้ง lurking นั้นเลย close by. ตำนานกรีกโรมันZashiki Warashi won't require much of your attention. ซาชิกิวาราชิ This overseer primarily operates in Ashinohara, a region that's been largely destroyed by the lament. อาชิโนฮาระบ้านเกิดชิสะ Ashinohara. I've heard of it somewhere before. The girl we had in the infirmary for a while. Chisa, I remember. The city that trapped her, Honami, is part of Ashinohara. ประเทศฮาชิโนฮาระ On to two key pieces of the puzzle. อาชิโนฮาระ I did say the Fraxidus was a loose organization, but even the most scattered cells still need funding to function. Remember that report from earlier? It's only a matter of time before you go to the new Federation. And based on the intel I've gathered, that's their most critical base of operations. And where you'll find Eris. How critical? Do they operate in the open? Not exactly. But in a place where money talks, they must have members in the highest echelons of government and business. Key members.
Their foothold in the new Federation has given them immense leverage. Shadow Government เหรอเนี่ย With that endless stream of wealth, the Fraxidus operates with มีคนใหญ่คน impunity โตเป็น across ฟักซิ the ลัสอยู่ planet. แฝงตัวอยู่ใน Speaking ต่างประ of เทศ which, Star Torch Academy is also heavily funded by the new Federation. To be blunt, they're the Space Trek Collective's single largest donor. Eris, huh? Duly noted. I'm assuming the other key piece is the Grand Architect? The Fraxidus Grand Architect. Their true name is unknown. They only appear through borrowed identities. Real people, legendary beings, and even the phantoms of the dead from others' memories. I did brush shoulders with them once. It was a shame. I had no idea at the time, and missed my shot. This pen was the only thing I brought back from that great fire. I have yet to decipher the lettering, but it shows one thing for sure. The Grand Architect has been around for a very, very long time. จะมาพร้อมกับเราหรือ Pity เปล่า you called me to the High Roy. Otherwise, I would have continued following that trail. But you always have a good reason, right? แต่แล้วนินยังเล่นไม่ถึง สวัสดีครับพี่นินยินต้อนรับครับ You uncovered all this by yourself. More or less. I did have some help along the way. To get your hands on one of the Grand Architect's personal items, you did more than just follow a trail. You infiltrated them. Playing along with them isn't that difficult once you get the hang of it. Like I said, they are a loose organization. Knowing the Fraxidus, หละโลงขนาดไหน stealing all that intel on the Overseers is risky, no matter how loose they are. Each infiltration will only be more dangerous than the last. Luke, how can a doctor who doesn't value his own life save anyone else's? You know, this is the second time you've said those words to me. They got away again. If I hadn't been so cautious, I could have taken care of them this time. I should send today's findings to him. It's been 2 years. Suppose I'm due for a report. Good. You got the intel. Would have been a shame if I got myself killed for nothing. You want me to go to the High Roy? Why? There's evidence of their activity in the High Roy. I need you to keep an eye on things. And frankly, you need a break. Now is not the right time. You've already drawn enough attention. Do we really have to wait for you to get killed to decide it's the right time? How can a doctor save anyone else's life if he doesn't value his own? Keep pushing like this, and you'll be no different from them. Not pulling any punches, are you? Trust me, that's only the warm-up. The High Roy is a nice place, Luke. Bright, passionate students. Beautiful snow. Perfect for slowing things down. Listen to me on this. Come. Very well. As you wish. So I've led a leisurely life in the High Roy ever since? No need to worry. I know my limits. ตาบอดสีจนเห็นได้แค่สีเหลือง Let's set aside the Fraxidus for now. We should discuss the ตาบอดสีแบบ exostrator เอ็กซ์ตรีม plan. เลยขาวด But first, tell me what happened to you and Imeth in the Frostlands. I see. Imeth, she. No wonder you're in such a state.
I understand her reasons. She was fighting for her dream, for the High Roy, in the only way she knew how. And I respect that, the fate she chose for herself. But I won't accept it. There's more I haven't tried. I'm not done fighting for her. Of course. I wouldn't expect you to give up so easily. Now, about the Exostrider. It started with the Space Trek Collective finding a giant solid-skin root network in Bjartar Woods. They identified it as the lid, sealing the Strider Gate, so to speak. It keeps the Threnodians' fractured forms sealed on both sides of the Strider Gate. Break it, and these forms will reunite. That wouldn't just spell the High Roy's doomsday, but the entire world. But the Collective still yearned to open that gateway, to explore the unknown. So, they created the Synchronists. The idea was to use augmented resonance to amplify the Exostrider's power, hoping that would keep the Threnodians suppressed. But lately, the Threnodians' attacks on the seal have been increasing. I'm afraid the Fraxidus is also getting ready to make a move. With the reactor core returned, all you need now is a little patience. Wait for the Exostrider to awaken. Then we can focus on how to use it to find Imeth. You were a synchronist in the Academy once before. I'll speak with Lucilla about getting you piloting access. Then I'll wait for your news, Luke. ถ้าเราขับ Exo Strider ได้แล้วก็ But our immediate priority สา should มารถ be เปิ the ด Strider Fraxidus. Gate ไปหา Imeth ได้ I have a feeling they're planning to sabotage our plans for the Exostrider. ใช่ ปัญหาอยู่ที่ Fraxidus มันจะมาขวางเราแน่แต่เราหาลูกเราได้นะ แค่ต้องขับกันดั้มไปหา Over said he'd like to check on the Exostrider in the Frostlands before he left. Well, could be a way to take his mind off things. Now then. Dr. Herson, is something the matter? Must you always assume the worst, Lucilla? Can't I just call to chat? I find that highly unlikely, Doctor. Let's skip the preamble. What is it? Rover. Ah, so this is about Imeth. He was so tight-lipped with me about what happened in the Frostlands. Yet he spoke to you. Sitting on our hands won't fix anything, and he was willing to open up. If a friend runs into trouble, I'll naturally step in to listen. Besides, what I have to share today benefits the Academy. It could help us get ahead of a few potential issues. Very well. Let's hear it then. Meet me at the Institute, the usual spot. Lucilla จังเลย It's spinning. Oh, Dr. Herson, it's good to see you. Ethan, you looked fine not long ago. What happened to you? My thesis, my spot at the... Hold on. โครงงานวิจัย I เหรอ recall you coming by the infirmary with good news earlier. นักเรียน Something มหา about ลัย an ต้องกังวลเรื่อง institute ตีสิทธิ์เยอะ professor เลยนะ recruiting you for your top ผมหัว marks. เราะไม่ได้ Is this the price กำ you ลัง have จะ to ขึ้น pay มหาลัย for อยู่ it? แล้ว Careful. You might get talked out of the job over health issues. No, I will get that position at the Institute. I'll crawl there if I have to. I'll come back from the dead if I die first. Now you're just delirious. I know getting this opportunity wasn't easy. You can't exactly just ask for time off. Come by my office later. I'll write you a sick note. You can't run yourself like an exoswarm.
Thinking you'll recharge the moment the sun comes up? It's not how we humans work. Thank you, Doctor. Good things are bound to come your way. This takes me back. I always got my best sleep passed out in your infirmary. ไม่ไปนอนที่บ้านล่ะ The bath's clear. Let's see here. Ah, young Luke. What brings you to the Institute today? Just here to discuss something with someone. How have your shifts been treating you these past few months? Not bad. You know, these researchers, getting them in for a checkup is like pulling their teeth. I have to hunt them down myself. What do you say we grab a drink after my shift? The meal plans here are all nutritional efficiency. Taste like chewed up cardboard. Of course. Why don't I show you that scout drone model I just finished while we're at it? You work fast. You really do enjoy that sort of tinkering. Taking things apart and putting them back together again is quite stress-relieving. It's a nice way to unwind after a day's work. So, what do you say we sneak over to Rogan's place when we get a minute and liberate the cannon barrel from that precious bot of his? We can put it back after he's had a good meltdown. I'd rather not be an accomplice to that. It's unethical. And I can't believe you're still holding a grudge over that fish he stewed behind your back. The bath's clear. Lucilla สวยจังเลย Have a seat, Doctor. Shame. I thought he would come with you. He's been here before, but things are different now. I prefer not to have him tangled in the collective's trivial matters. Fair enough. But I'm not like those stubborn old goats you're used to dealing with. I don't chase after pride or rank. All I care about is Star Torch Academy. Now go on. Give me the highlights, Dr. Herson. The Fraxidus. I understand. I'll keep a closer watch. As for piloting the Exostrider, if he is capable, that's fine by me. The Research Institute will see to the preparations. ให้ผมไป That ขี่เถอะ said, we can't ignore the risks that come with opening the Strider Gate. I have someone in mind who can help. But first, let me have a quick word with her. The Threnodian concerns every one of us at Lahairoi. I'll handle the board as you've asked. You focus on him and the matters here on campus. Thank you for understanding, Lucilla. President. Our conversation went more smoothly than I expected. I thought you might think I had a hidden agenda. As a thank you, care for some candy? ให้ลูกอมทุกคนไม่ได้นะลูก I'll pass. I'm well aware of your candy outreach program across campus. I've had my fill of sweets over the years. As for what you said earlier, I've been here long enough to know exactly who you are. Thanks to your efforts in uncovering those moles, the Academy is safer, and we have far fewer headaches to worry about. What truly surprised us was your choice to stay all these years and become one of Lahairoi's steadfast guardians. แปลว่าลูซิล่าก็พอ I'm จะรู้ just บ้าง glad the นะ president doesn't see me as some busybody. You're the right kind of busybody, the kind we're happy to have. A friend of mine sold me on this place
Went on and on about the beautiful snow and the bright, passionate students. Convinced me to come. But when I actually got here, nothing like the brochure he described. Turns out, 8 out of 10 staff members were planted here by different factions. Our students dream of reaching the stars, all while living in a gilded cage. Meanwhile, we have Roya dealing in exoswarm parts and colluding with new Federation smugglers. Sound a lot like the real government, huh? They're the best minds from across the nations. If even I can see what's going on, how could they be blind to it? It's their ideals, their hope for the future that lets them endure the ugly realities of this place without becoming cynical. I only came to Lahai Roy because a friend recommended it. But now... ดูทีล่าก็พอจะรู้ Now you've บ้าง grown แต่ to ว่าจะ like it here, ไม่รู้เรื่องที่ว่า right? เพื่อนของลูกเป็นเรานั่นแหละ แค่น่าจะมอง Yes. รู้ Same as ว่า you, จะเป็นแบบว่า Madam President. เด็กเส้นจากแบ็กชอว์มองว่าเป็นเด็กเส้นจากแบ็กชอว์มากกว่า If you'll excuse me. Dr. He said there was a break-in at the infirmary. Nivora's being kidnapped by the one we previously detained, Warren. What is your status? Are you severely damaged? No need to worry. Just need time to repair. Understood. Prioritize damage control after this call. Notify the Academy's security department. It'll take time for them to respond. I'll go after Warren. Which direction did he take her? Received message from the Academy. They're heading towards the Sky Arc space station in the Frostlands. It's the Court of Savante space station he and I discovered before. I'm on my way. Warren has escaped. He's taken a student and is heading for one of the debris fields in the Frostlands. What do you plan to do? วอร์เรนไม่ได้หนีออกมา I'm going after him. I'd like you to set up a Warrenที่โดน perimeter จับ there ไป to cut off his escape and prevent any further risks to the Academy. ไม่หรอกวอร์เรนหนีออกมาแล้ว You want me to secure a perimeter while you Wait. go in alone to handle Warren? I have a hypothesis, one I'd like to verify by myself. วอร์เรนหนีออกมาจริงหรือเป Very ล่า well. Your track record warrants it. Go, Dr. Herson. I'll expect good news. อาจจะหนีออกมาจริงตามแผนของฟาซิดัสหรือว่าอาจจะเป็นผู้นำของฟาซิดัสที่ปลอมตัวเป็นวอร์เรนทางนี้ต้องไปเช็คคุกดูนะ Navora, why now? แต่ต้องรีบหน่อย I know you've been here before. Take me to the data room. อ๋อเดี๋ยวว่าจริงด้วยฮะ Okay, I'll do anything you say. ไม่พ้นฟาซิดัสพาออกมาหรอกไม่งั้นมันไม่น่าหนีเองได้ They're heading deeper into the station. Is there someplace we haven't discovered yet? Right on schedule. Split in form. Ash takes form. Gotcha. สีขาวขึ้นมาสีกระดาษขาว That's clear.
อย่าลืมเก็บนี้ด้วยได้ตังค์โคมี่จังสวัสดีครับคุณโคมี่ไปรับครับเริ่มรู้สึกง่วง The researchers the academy station here. Two with gunshot wounds but still alive, and this one, ตายแล้ว no vitals. แค่มองก็รู้เลยเหรอเนี่ยไม่ต้องไปจับเลย Their bleeding stopped. I should keep going after Warren. พี่เล่นวูว่าได้เหรอครับใช่แล้วล่ะคุณมาร์คเรียกคุณว่าพี่มันแปลกๆรู้สึกแปลกๆ The bath's clear. Right on schedule. I am the vessel. Return to silence! ผมก็เล่นนะ That's clear. โอ้ย Spatial anomalies. Did someone reactivate the Skyark system? ก็กดผิดขนาดนี้คืออะไรไม่มีอะไร The bath's clear. พี่โคโมะ Get out of Lahai, Roy! โคโมะต้องเรียกพี่คุมิมากกว่าจริงๆแล้วอะ It appears Warren's taken Navora to the data room we visited earlier. The path is blocked. It's those error modules again. I should use the adapter. อันนี้ไม่มีไอเมดช่วยเหรอต้องปีนเอาเองลำบากจริงIt's cleared. Gotta keep moving. Almost there. Now, moment of truth. ผมไม่ได้อายุเยอะนะ เสียงก็เด็กโปกไม่นะจริงด้วยไอต่ออายุน้อยทำไมอ่ะอายุน้อยได้ผิดยังไงแค่เกิดหลังเอง I brought the student, just like you asked. So, you... Where are you? Lahai Roy was just a minor setback. I'm still useful. I still have work in the new Federation. I still... Stop hiding! Say something! You! That doctor who's always watching. You've reached a dead end, Warren. Don't you see that? นี่คือการหัวเราะแบบที่ทุกคนอยากให้เขาหัวเราะเมื่อวานใช่ไหม It's your dead end! Skyark's data room. There must be a reason. Is that just impulse? Or perhaps... Imbalance ends here.
entombed in daybreak. ไอพวกสปายเซออนสินะสปายเซออนคืออะไรอะDr. Harrison! Warren, is he? He's only unconscious. Everything's okay, Navora. How are you feeling? I'm fine. It's just that he struck me in the back of the neck. It really hurts. กันดั้มอ๋อจำได้ละ I'm really scared. ไม่ดูภาคหลังไงโคโมะ It's okay. Don't force yourself to hold it in. After a shock like that, it's much better if you let it out. Keeping it bottled up is stressful in itself. Take your time. Tell me what happened when you're ready. Okay. I'll try. I need a moment. Then rest here for now. I'll go check on Warren. I fell asleep on the hospital bed. When I woke up and opened my eyes, Warren was pointing a gun at my head. He was frantic, grilled me non-stop about Skyark, and when he found out I'd been to the station before, he forced me to bring him. And คงไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เพราะว่าคงมารู้อยู่แล้วล่ะ Searchers by the door. One of them didn't make it. The other two are still alive. I see. การอยู่บน TikTok ทั้งวัน As มัน for ทำ what ให้ผม else ว่า happened, โดนสปอยเลยนะ I don't really remember. ช่วยไม่ได้ That's all right. ไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่ I've already formed a rough theory about his motives now. You should rest, Navora. We'll handle things from here. Is that so? Then, Dr. Herson, care to share your theory? Oh, Doctor. How mean. Is that any way to treat a student? แต่คำถามคือนิโวราตัวจริงตายแล้วหรือเปล่านะ Is not in the curriculum. Isn't that right? Grand Architect of the Fraxidus. Grand Architect. Since you insist on playing the student, I'll offer a lesson. It takes two to play a game. I played me for a fool, didn't you? I was going to kill you for a little one-on-one time with Rover. Shame. อย่าทำตัวน่ารักแกนักคิดเอง Regrettable that you evaded what was meant for you. It's okay. Uncle Warren's dead. Nice and clean. Nice and clean. Being caught out in the open, and still he thought he could just vanish from the High Roy.
and get away with this fiasco. The naivety is remarkable. Anyway, I got back what I wanted too, so I'm a happy girl. On my way here, I kept wondering why you acted so quickly. Didn't fit your usual style of staying in character until the very end. Just as I thought. You were after this pen. Ah, yes. My precious. I couldn't find it anywhere. So it was you who took it from me. This is the first time someone's taken something from me. Oh, I almost forgot to ask. When did you begin to suspect? If you must know, my suspicions began to deepen during our last visit to the space station, when you feigned that injury. Your acting had been flawless, Grand Architect, but even you cannot mimic what you don't understand. Death itself. To an immortal like you, no matter how many times you die, it's just another lost identity. And I happen to have seen you die before. Oh? Is this why you've had your eye on me all this time? Let me think. Whoops. Can't seem to remember. My bad. My real favorite things are the ones that are really old and far, far away. But you're something special, Dr. Herson. You're the first person in forever to ever come this close. Without you, the game in the High Roy would be so boring. So, you get prizes. And I promise, it's right up your alley. Now, for the first one. At the upcoming new solar celebration, among all the lovely students, stands a member of the Fractidus. พยายามให้เราสงสัยทุกคนอย่างนี้เราก็สร้างเพื่อนไม่ได้เด็กเราสงสัยไปหมดเลยอ่ะ So looking forward to that child's performance. Telling us this doesn't do your spy any good. But that's what makes it fun. It's a cat and mouse game. The mouse needs to know the cat is coming, or how else will it run fast enough on its little wheel? ความสนุกของคนที่เป็นอมตะครับพอมาใช้ชีวิตไปเรื่อยๆมันเริ่มเบื่อ You just have to be the hunter. ทำให้ตัวเองเสียเปรียบก็ทำให้ตัวเองเสียเปรียบไปเถอะมันเบื่อใช่ไหมล่ะ And if you do end up catching that child, that just proves they were useless anyway. That was only the first. What's the next one? The next prize is right here in this data room. You're so smart, Dr. Herson. I bet you've already figured it out, no? I had so much fun on this little trip to the Sky Arc. So, how did you feel seeing the etheric sea? Oh, home sweet home. Your faraway home. The one you can never, ever go back to. Leading you there wasn't all for nothing. The look on your face was the sweetest treat. Let's be sure to have more fun like this in the future. Until next time, you two. I wish you a pleasant past, present, and future. True Man Show reference ฮะ Why did you stop me? You think we couldn't have stopped her here? Yes. My goal was to gather intelligence.
not apprehend the Fraxidus' grand architect. When we dug up my father's empty grave, I realized that it is no simple feat to find an immortal who leaves no trail. The grand architect may appear to act on a whim, but in my observation, that playfulness is just another layer of disguise. There's a purpose behind it. When Nana called earlier, something felt off. Warren is a researcher himself. Why would he need to take a student hostage to investigate a debris field? Even if he did, breaking into the infirmary and letting Nana send a distress call was a sloppy strategy. Of course I'd be the first person she contacted. So that's why you called me afterwards. I did hear Navora say you've had her in the infirmary all this time. You were keeping an eye on her then. I was waiting for her to show her hand. Until then, it was all speculation. I needed to see her end the act to be sure. Immortal, 1,000 faces. We've managed to gather quite a bit of intel on the Grand Architect. If I'm not mistaken, there should be something more important hidden in this room. ไฟล์คลิปวิดีโอที่มันเคย She ขัด wouldn't จังห have วะ called it a prize. ตอนนั้นมันขัดจังหวะไม่ให้เราดูคลิปวิดีโอหนึ่งหรือไม่ใช่วิดีโอคำพูดคำหนึ่ง These are personnel files from the Skyark space station. This lettering. Do you recall the lead researcher on the Etheric Sea Initiative? The one we saw in the hologram during our first visit? Professor Junchi. Yes. During his lecture, he mentioned a scholar who had just joined the project, Wei Ying, but his introduction was cut short. I've found that scholar's record in the system, and her name. The letters of this name are a perfect match with those engraved on that pen. Are you saying that scholar is the Grand Architect? Oh. According to these records, the Etheric Sea Initiative was stalled due to a lack of funding until she joined. Then, it was pushed back on track. Her involvement influenced the CSC's decision on this project. But everything else about her birthplace, employment history, or academic background is missing. Sounds like another identity borrowed by the Grand Architect. Indeed. It seems we've just traced this thousand-faced individual back to an even earlier point in Solaris' history. These records also show Wei Ying took great interest in the CSC and Etheric Sea Initiative during that period. That must be why she infiltrated the Skyark space station. The universe. What secrets is it hiding behind all those infinite stars? เพราะภาพการตกลงมาของโรเวอร์มันเป็นละเมนต์ครั้งที่2หรือ3อย่างเงี้ยครับ And about that footage. หรืออาจจะเป็นครั้งแรกเลยก็ได้ No. ซึ่งแบบเป็นหมื่นปีมาแล้วอ่ะ The fewer people who know about your secret, the better. It just occurred to me that this wasn't a coincidence. If her goal in the past involved you, then it's something to keep in mind on your journey ahead. โรเวอร์อาจจะเป็นตัวตนอมตะจากต่างดาวแต่แกรนด์อาร์คิเทคอาจจะเป็น The Etheric Sea ตัวตนอมตะที่อยู่บนโลกนี้ก็ได้ might have been my entry point to Solaris after leaving my distant homeland. Wei Ying was interested in the Etheric Sea before its planet-wide spread. Did she want to use it as a medium to reach somewhere beyond? I will. Given her nature, it's only a matter of time before we meet again. The more she appears,
the more she gives away. If she enjoys playing games, then it means she'll follow some rules at least. Otherwise, she'd die of boredom. Exactly. And as I've said before, sometimes style, personal taste, and ambition can be more revealing than intended. สรุปแล้วตอนนี้เราเรียก Grand Architect ว่าเป็นชีไปแล้วนะ Fraxidus has more than one base in แปลว่า Solaris, Grand and I'm far from มี the ความ only one เป็น with ไปได้ a ที่ Grand grudge Architect อาจจะเป็น or ไว้ an ฝูก็ได้ interest in นะ their activities. แค่ความเป็นไปได้นะ The Grand Architect has been like a reflection in water. She never appears as her own person, only by the faces of the already dead. ใช่ But now, ตั her วจริงจริงอาจ fascination จะเป็น with what lies สาวสวยก็ beyond ได้ all นะ those infinite ใครจะไปรู้ stars is a thread we can pull. We can start identifying which schemes bear her signature. In the court of Savante, since our Grand Architect has taken interest in them before, a trip to Mengzhou may be worth a visit. เหมืองโจว The court of Savante was active in Mengzhou? เมืองเหมืองโจว Just a rumor. They say a city was built there under their direction. There may be clues there. มันอยู่นอกหรือในลายลอยนะเหมืองโจว As for the new Federation, ชื่อเหมือนอยู่ใน you'll likely end up there eventually if you plan to counter the Fraxidus' operations in the future. But not now. Things are too complicated over there, and they handle resonators differently. Even with the Black Shore's backing, going in unprepared would be serious risk. มีอาการ resist ต่อ resonator สินะ Before เหมือนที่ชิซา Navarro, เคยโดน did you find any other traces of this Grand Architect in the High Roy? Yes. There is this one thing, but it's only speculation. About how Imeth disappeared. From what you told me, she died from overclocking trying to stop the Thernodian over a decade ago. After that incident, the Academy detected cracks on the Thernodian seal in the depths of Biarter Woods. The damage seemed intentional. You mean? I believe it was the Grand Architect who damaged the seal, and that led to Imeth's death. Oh. It's personal now. Grand Architect is personal now. Lucila's people will handle things here now. We should leave. Rover คำหัด To where? Let's go clear our minds. You shouldn't sit with this alone. Rover พร้อมต่อยแล้ว Penny for your thoughts? There's too many to count. Feel like talking about it? Maybe a little. Grand Architect ทำให้ลูกผมตายเรียนต้องใช้ I keep wondering if the choices I made in the past were the right ones. I still don't know why I chose to erase my memories. That one decision cost me my grip on everything. It made me leave so many people behind. จะล้างความทรงจำทำไมนะ You, Imeth, those at the Black Shores. มันคงไม่ใช่เหตุผลโง่ๆอย่างแบบว่าเบื่อเกินไปเลยล้างความทรงจ I pulled everyone into my grand plan to save the world. And when it mattered most, ำทุกคนเขาไม่ยุ่งเกี่ยว แต่กับลบ I ความทรง wasn't จำตัวเอง there. และหายตัวไป 20 ปี If we can't save Imeth, she'll just be forgotten, left to drift in the void forever.
Even if that hadn't happened, your path was always destined to diverge from most of ours. You know your lifespan is immense. Barring some accident, most of us will leave this world long before you. แต่เราไปไม่ได้ไง Death and goodbyes are a final lesson. เราว่าอยากกลับบ้านจะตาย But for you, it's a question that lingers. เป็นโคโมอยากกลับบ้านเหมือนกันมันเลยแบบว่ารีเลทมากอะรีเลทเบิลมากอะ You're right. โคโมก็อยากกลับบ้านเหมือนกันมาทำงานนอกสถานที่ Since เท่า you นั้น already know that, you should also see that everyone else has already given their answer. คิดถึงบ้านจนทนไม่ไหวคงว่ามันไม่น่าจะใช่เหตุผลที่ทางจิตอะ Just as resilient, still bringing hope to others. คิดว่าเราว่าน่าจะต้องมีแผนแน่ After all these คงไม่ลบ years, ความทรงจำเพราะว่าคิดถึงบ้านมากเกินไปจนมัน with you. สุขภาพจิตแย่หรอก And it's not because you're a supposed savior. It's because you've always been you. And we're not just doing this for you. We're doing it for Solaris. For the future we all chose to fight for. We chose this path ourselves. You have nothing to feel guilty for. One can only move forward by making peace with what's lost. You taught me that a long time ago. In the end, มุมมองของลูก I failed to find my father's murderer. I failed to protect Ryan. I failed to protect my own family. voice actor ทำงานได้ดีมากค่ะได้ยินเสียงร้องไห้เลย But your brother is still alive. You're alive. There's still hope. You did everything you could. Who knows when I'll wake up next time. Then we'll make a promise, Luke. We'll see each other again next winter. You'll open your eyes, and I'll be standing right here, just like today. ทำสัญญาไปเรื่อยนะโรเวอร์น่ะ อย่าทำสัญญาไปเรื่อยดิ ชอบปักธงจริงๆโรเวอร์ Come now. Enough with that face. Some candy? อีกแล้วเหรอลูก จะเป็นเบาหวานแล้วเนี่ย You always carry candy with you. Are you sure they really work? As in... It'll help take the edge off and lighten the mood? Your words. That. Honestly, not really. ที่จริงก็ช่วยไม่ได้มากหรอกนะ It's become more of a habit of mine. มันแค่รอยเฉย As a boy, I'd have one whenever things felt too big to handle. Sweetness was a distraction. Something to look forward to. Later, after I inherited Naviale, I realized there were still so many สัญ things ญา I ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อย couldn't ทำทีหลัง control. So I'd eat them to cope. เก็บไว้ตรงไหน Especially when I was up to my neck in trouble thanks to my business associates. อันนี้กระเป๋า Even after I left ที่ the แบบว่าได้ company เคสสำหรับ and เรื่อง set นี้โดย out เฉ to พาะ follow the Fraxidus's trail on my ยิ่ง own, กระเป๋านี้ระเบิด I'd be chewing on one while I watched those who helped me die right in front of me. Still powerless, it seems. ไอ้กระเป๋านี้มันไม่ได้เก็บอะไรหรอก มันเก็บลูกอมไว้ในกระเป๋า So นี่แน่ I've come to believe that no matter how strong a person becomes, not everything can be done perfectly. In life, many things are beyond our control.
I still enjoy candy. It reminds me that meeting people is still a gift, even if I know I might lose them one day. If you let grief and anger burn you out, you become obsessed with results. You forget the joy you felt along the way. A little sweetness helps keep the numbness at bay. I'll have one of your candies. How does it taste? Luke, my chances of saving Armeth. เดี๋ยวมันจะบอกว่ารอแป๊บนึงขอเคี้ยวก่อน Aren't they? They are. You'll need a miracle. But you've always been good at making those happen. Thanks for the candy. You're very welcome. Ah. ตัวอะไรอะหมาแมวตัวอะไรเนี่ยมันไม่เห็นลูกแตะมันก่อนดิเกมนี้ทำภาพได้สวยจริงๆครับแพทหน้าไอเมดพอจะไปช่วยลูกไว้ได้สัญญาแล้วกันสัญญาไว้ทั่วไม่ได้แต่สัญญาแล้วกันหลังไม่เคยเลย Moving among the stars. KF ได้มีดแล้วเหรอใช่ผมชอบเรียกว่าไอเมดมากกว่าตามที่เขาเรียกในดับภาษาอังกฤษไอเมดมีกัมเมดอะไม่รู้เลยอันนี้เขียนมีดนะแต่อ่านเมดก็อ่านได้ละYou can count on me. ไอเมดซิ่งครับมาเลยนี่เหมาะกว่าเยอะเลยลูกสาวของพวกเราต้องช่วยได้แพทหน้าช่วยไม่ได้ไม่ยอมเป็นตัวละครกาชาเกมแรกและเกมเดียวได้ทำให้ผมร้องไห้จริงๆอะปกติผมไม่ร้องไห้กับอะไรเลยเพลงเพอร์โซน่าตัดมูดมากใช่ไหมมันเปิดเอาไว้แล้วอะ
ท่ดิบไปดิบมาถ้าไล่โมเนมอเน่มอเน่ถ้าได้มอเน่มาก็ได้1 ทีมไม่มีมอเน่ครับ This'll work. ไม่มีมอเน่ Gotta go fast. เสียดายจะว่าไปตอนนี้โมมีกี่โลแล้วนะไม่มีของรางวัลใดๆทั้งนั้นกิจกรรมเหลือ4 วันชิวๆเหลือ13 วันชิวๆชิวๆแล้วมาเล่นทำตอนแบบว่าใกล้ตลอดแล้วอารมณ์เหมือนทำงานบ้านอะโอ้มีสกินลุกฮะลุกให้ฟรีเหรอเนี่ยคงไม่อยากได้เนี่ยแต่มันต้องซื้ออะเมื่อกี้เห็นแล้วนั่นปุ่มไหนนะเนี่ยอยากได้เนี่ยตัวตายเม็ดอะมันได้จากกิจกรรมอะแต่กิจกรรมไม่ต้องเติมไงผมก็รอยาวๆเลยมั้งถ้ารอยาวๆก็ต้องข้ามลูซิล่าไปเลยอยากได้ลูซิล่าได้เหมือนกันอะในเรื่องไอเมดดีจริงไม่เคยทรมาหนักขนาดนี้มาก่อนเหมือนกันเพลงขึ้นแล้วร้องไม่หยุดจริงค่ะนั่งดูมันซ้ำไปซ้ำมา2 อันแล้วกันเน้นเปิดสกิลอื่นก่อนครับแล้วค่อยไปอัพต่อสร้างสายทอในทุ่งน้ำแข็งอย่าบอกนะว่าสร้างถนนนี้แล้วนะเอาไม่ใช่ใช่ไหมนึกว่าให้สร้างถนนนี้แล้ว สร้างถนนแค่ในลายลอยปกติพอแล้วเล่นไงเลยได้เวลาเติมใช้ซัพพอร์ตเหรอนี่คือน้ำแข็งที่ปกคลุมด้วยพายุหิมะตลอดเวลาเป็นเวลาขี้เกียจอ่านเล่นเลยดีกว่าพาสโซนี่เองโอเคได้เลยฮะสวัสดีคุณเกมจ้า4895ด้วยนะคะยินดีต้อนรับครับฮัลโหลต้องเล่นอีกครั้งเหรออ๋อใช่ได้ตังค์10,000ด้วยต้องอันนั้นด้วยใช่ไหมสร้างถนนแล้วโปรเจกต์ชื่ออะไรพระราม2หรอโปรเจกต์พระราม2ลายลอยปั๊บปุ๊บเอาของก่อนแล้วค่อยปิดทำไมต้องกดท้ายอีกครั้งล่ะก็กดไปต่อทางอื่นไม่ได้หรอ15 แอสไตรท์
ยังทำมันไม่ดีไม่ดีมันมีปุ่มไปต่อมีแต่ปุ่มท้าทายอีกครั้งอะแต่เราไม่เป็นไรเพราะว่าเราสามารถอย่างนี้เลยก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวนะแต่ได้มาได้แล้วโอเคมันได้แล้วหายเลยครับโอเคนึกว่าต้องได้แบบได้พร้อมกันทั้งคู่แล้วมันถึงจะไอ้ล็อกไว้นึกว่าต้องได้พร้อมกันทั้งคู่มันถึงจะได้ผ่านด่านมันมีกี่ด่านอะมี6ด่านชิวๆฮะโอเคแอบรู้สึกเหมือนเอ็นฟิลอยู่ แอบรู้สึกคิดถึงเอ็นฟิลขึ้นมาไหลได้ทางเดียวเท่านั้นปลาไหลย้อนกลับไม่ได้เยี่ยมถึงทางไงเลยมันก็ต้องต่ออีกทางนึงให้มันได้ก่อนชุบขึ้นข้างบนไม่ลงล่างมันหมุนได้ด้วยว่ะโอเคมันหมุนได้ครับโอเคถ้าหมุนได้ก็ไม่น่าจะยากโอเคทีนี้อันนี้หมุนไม่ได้จริงแล้วผมเข้าใจนะว่าอันนี้เขาทำไมไม่รู้น่ะยังไม่ได้ของเลยใครเพียงบางอันเขาไม่จะหมุนทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเลยนะมือไปไวกว่าใจอ่ะไม่ทันได้คิดมือไปก่อนแล้วโอเคได้ของหมดแล้วฮะแค่นั้นนะเหมือนจะได้ของหมดแล้วฮะใช่เหรอนี่คือหมดแล้วเหรอกิจกรรมแชร์เข้าชมไกด์นำของ Wuthering Waves ไม่ต้องไกด์อะไรก็ได้นะเล่นมาเป็นปีแล้วงั้นก็น่าจะหมดแล้วครับประมาณนี้มั้งไม่มีรางวัลล็อกอินเหรอแย่จัง
เค100 เป๊ะที่หลังให้เกินหน่อยก็ได้นะ100 เป๊ะเชียวอ๋อแคมเปญน่ารีลันเหรอถือโอกาสซื้อว่าดีไหมนะถือโอกาสซื้อวุฒิแคมเปญน่าหน่อยก็ดีเหมือนกันนานๆทีจะซื้อวุฒิบ้างครับเก็บไม่พอหรอกคงไม่ได้สุ่มเยอะขนาดนั้นนะเก็บไม่พอเหรอเอาเลยไม่พอแค่เติมอย่าชั่วร้ายดีเดี๋ยวมันผีเกาะข้างไหล่ดีไม่เติมนะไม่เติมมีเติมเกมนี้เขาเติมไม่ใช่ข้างเดียวคือ2 สกินนานมาแล้วด้วยล่ะเติมในไลฟ์เลยค่ะถ้าใครจำได้แค่มองจะไม่วัตถุนิยมกับเรื่องนี้ยังก่อนแค่มองไว้ เหมือนเอเลนกับกิชาอย่ามาเป่าหูผมนะ Gotta go fast. Gotta go fast อย่ามาเป่าหูผมไอ้พวกหีบพวกนี้ไม่ค่อยได้เปิดเลยพอแค่นี้แหละเพื่อลูกสาวชายซัพพอร์ตเนอะจ่ายตังค์ให้คนละ1,000เพื่อลูกสาวของเราครับโอเคแน่นอนว่ายังไม่ได้เปิดไลฟ์มาก็ไลฟ์เลยไม่สนเรื่องนี้เลยฮะแม่ก็จะไม่มีแชทให้โอเคช่างมันแล้วกันแชทว่างเปล่านะบ๊ายบาย Toodles